อ่าสวัสดีครับผมมากวางครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะครับเกมศึกชิงปราสาทซึ่งศึกชิงปราสาทนี้ครับคือจะมีระบบการเล่นที่แบบว่าหลากหลายมีทั้งแบบการปล้นการลงเวฟทีมดันเจียนอ่าทีม Here Beast Monster หรือดินแดนสับสูญและจุดสูงสุดของเกมนี้นะครับที่ทุกคนผมคิดว่าทุกคนยกให้แน่นอนคืออารีนาซึ่งบอกว่าการขึ้นที่1เป็นอะไรที่ยากมากแต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการลงเมษาหรือทีมดันเจียนนะครับเข้าไปเมษานะครับคือจะมีทั้ง4ระดับด้วยกันนะครับก็คือระดับ1 2 3และ4ส่วนการก่อตั้งทีมนะครับก็จะเป็นแบบนี้คือต่างคนอาจจะวางแผนไม่เหมือนกันแต่คือผมจะวางแผนแบบนี้นะครับผ่านไปก่อนส่วนตรงนี้เป็นคือการเข้าร่วมทีมนะครับคือจะเป็นการสุ่มระบบว่าเราจะไปเจอใครบ้างอะไรประมาณนี้ไปเล่นอยู่กับใครแต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่ส่วนการสร้างนะครับถ้าเป็นระบบเก่าคือเราจะสร้างแล้วก็เชิญเฉพาะคนในลีกมาตีด้วยกันแต่ท่านก่อนหน้านี้จะเป็นระบบสุ่มทั่วทั้งเซิร์ฟว่าใครจะมาลงเล่นกับเราแต่ระบบคราวนี้เราสามารถเชิญเพื่อนที่อยู่ในรายชื่อของเรานะครับว่าใครจะมาเล่นกับเราใครจะมาร่วมทีมกับเราได้แต่วันนี้ก็ยังก่อนแต่นี้วันนี้นะครับผมจะพาไปลุยเมษา4นะครับตั้งก่อนเมษา4ในระบบที่ผมเล่นนะครับผมจะลงแต่ละมุมก็คือมุมบนซ้ายขวาและล่างคือซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะลงมุม4มุมนี้แต่คือแท็กติกของผมนะครับจะลงตรงกลาง2ตัวคือจะอธิบายว่าคือผมจะลงเมษาจะไปแบบแพ็คคู่จะเป็นมะกวางหมากวางหรือมะกวาง ARX ซึ่งในการจัดทีมในแต่ละจุดนะครับเอาจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ผมจะจัดแบบนี้ถ้าจุดด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะจัดอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้เปรียบง่ายๆคือมุมนี้ถ้าจะแบบนี้คือผมจะต้องไปยืนอยู่ข้างบนแต่ถ้าจัดแบบนี้ผมจะไปยืนอยู่ด้านซ้ายแต่ถ้าแบบนี้ผมจะไปอยู่ด้านขวาแต่ระบบของผมคือ ID มากกว้างผมจะจัดไปอยู่ด้านล่างเสมอโอเคทีนี้เราไปลุยกันดีกว่าคือผมจะเข้าร่วมทีมแบบสุ่มแล้วกันเป็นลุ้นเอาว่าจะเจอใครบ้างอะไรบ้างอาจจะแพ้ก็ได้ชนะก็ดีลองดูครับนี่ครับ ID ARX ที่ผมพูดถึงนั่นเขาจะจัดตัวเหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เด๊ะทีนี้เรามาดูกันว่าจะชนะไหมโอเคไปลุยกันเลย
ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองดูดีเธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดดูทีถ้าหากทุกสิ่งที่เห็นถ้าหากทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตาทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเมือนใจมนุษย์ลึกเกินจะรู้เธอจะอยู่หรือไปสักวันเธอคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นฝันมันไม่มีอะไรสวยสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตรายที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉันใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคุณจะรู้ใช่ไหมว่าความฝันที่ยังค้นไม่เจอฉันหวั่นใจถ้าในวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอให้เธอเสียใจฉันและแสนไกลไม่มีสิ้นสุดแล้วก็จบแล้วนะครับ เขียวล้วนทีนี้นะครับเรามารู้ว่ารางวัลที่เราได้ตอนจบเกมของเมซามีอะไรกันบ้างซึ่งจาก12ดาบที่ลงไปก็มีเขียวกับม่วงนี่จะมาเปรียบเทียบนะครับว่ากล่องเขียวกับฟ้าไม่ใช่ม่วงขอโทษครับขอโทษขออภัยเรามาดูกล่องฟ้ากันว่ามีอะไรก็จะได้ลูกบอลเมือกสีฟ้า3อันกับแพ็คดับเขียวอีก2ชิ้นนะครับอันนี้เป็นแพ็คดับเขียวอันดับ2นะครับกล่องละ50ซึ่งอันนี้จะมาก็จะเป็น100พอดีส่วนนี้จะเป็นเมทิดนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าว่าเมทิดแล้วกันซึ่งจะเป็นรางวัลที่เอาไว้ซื้อในร้านสินค้าเวทมนต์ทีนี้เปิดทั้งหมดเลยแล้วกันจะได้จบประเด็นไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับได้มา500ทีนี้เรามาดูอันเขียวกล่องแรกก่อนก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันนะครับแต่นี่จะเป็นกล่องละ10นะครับถ้าขีดเขียวกล่องละแค่10แล้วก็ลูกบอลเมือกสีเขียวอันนี้มีแต้มเท่าไหร่นะจำไม่ได้ฮะแต่ไม่เป็นไรแต้มมา100โอเคทีนี้เรามาเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันว่าเราจะได้เท่าไหร่จาก8กล่องเป็นภาพที่สวยงามมากโอเคก็อย่างที่เห็นครับเราแต่ละคนจะจัดทีมเมษาที่ไม่เหมือนกันลงคนละจุดกันและอาจจะมีเทคนิคที่แต่ละคนไม่เหมือนกันก็เป็นได้นะครับส่วนตัวผมคืออาจจะไปเป็นแพ็คคู่อย่าง ID มักกว้าง ID หมากว้างหรือ ID ARX ก็จะสอดแทรกไปเรื่อยนะครับบางทีก็อาจไปเดียวๆก็อย่าหนีกันนะครับมาช่วยกันเล่นมาช่วยกันลงอย่างที่รางวัลก็รีวิวไปแล้วว่าบางคนก็อาจจะได้อย่างอื่นซึ่งที่ผมเปิดไม่เจอก็คงจะรู้ๆกันอยู่ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวศึกชิงปราสาทนะครับเล่นด้วยกันมานานๆก็อย่าได้ท้อว่าอ้นไม่ได้ไอ้นั่นเกียนไม่ต้องไปคิดมากครับสนุกสนานลงไปเถอะดาบอาจจะเสียบ้างไม่เสียบ้างอย่าไปกลัวครับสู้ๆโอเคครับขอมากวางขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ
ถ้าโอกาสหน้ามีก็อาจจะมารีวิวเพิ่ม ถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ